วันนี้เป็นวันที่16วันที่2เนาะที่ผมรับรู้เรื่องเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเดย์เทรดปีนี้เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในสิ้นปีอยู่แล้วก็คือการที่ปู่ชิลรีไทร์หรือว่าพักแข่งล็อกด้านสามด้านข้างบนแล้วก็เรียนมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็มีทีมที่แซงกันเพราะว่าไม่โมดีเป็นนะเรื่องอะไรนะครับก็เห็นสีหน้าปู่เนี่ยไม่ค่อยดีมีความกังวลก็เลยคุยระยะสั้นๆว่าเฮ้ยมีอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับปู่ก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยจากแผนเดิมเนี่ยที่ว่าจะไปพักสิ้นปีเนี่ยกลายเป็นอาจจะพักกลางปีเพราะว่าด้วยเขาจะแต่งงานนะครับแล้วก็อยากจะปูน้องคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยให้มีดีเอ็นเอของความเป็นเดย์อย่างน้อยก็ยังดูแลทีมอยู่อีกประมาณสักครึ่งปี6 เดือนอะไรประมาณนี้ครับพอผมรู้เรื่องเนี่ยอย่างแรกที่ผมรู้สึกเลยคือแบบเฮ้ยผมใจหายคนนึงอยู่กับเรามาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรามาตั้งแต่ดิวิชั่นลีกรองเนี่ยนะครับขึ้นมาเนี่ยจนก้าวเป็นกัปตันทีมนะครับได้แฟดหรือนูรินบอลหรือแม้กระทั่งเลสแวนริก้าแล้วก็เบลมอสมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยปู่ทำไมมึงถึงแบบพักเร็ววะมันเป็นความกังวลใจของปู่ที่เฮ้ยพี่เบียร์จะโกรธผมไหมที่จู่ๆผมมาจะพักกลางปีแต่ในจังหวะนั้นนะผมไม่ได้รู้สึกโกรธปู่เลยแค่รู้สึกว่าโหใจหายว่ะดีใจว่าที่มึงจะได้ไปใช้ชีวิตด้านอื่นบ้างแล้วพอหลังจากตรงนั้นเสร็จมันก็ทำให้ปู่รู้สึกว่าโล่งขึ้นปู่สื่อสารกับผมคือเขาต้องการหลังจากจบทัวร์จีน2 รายการใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าได้ไปซาอุก็อยากจะไปจบที่นั่นทีเนี้ยรอยต่อระหว่างตรงเนี้ยผมเองก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าผมเป็นคนค่อนข้างจะต้องการทันทีผมเองก็เสนอไปว่าเฮ้ยถ้าผมหลังจากจบไทยลีกรอบนี้ผมเอาตัวผู้เล่นคนนั้นมาเลยได้ไหมปู่จะกังวลใจไหมปู่จะรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นตัวสำรองหรือเขาอาจจะโดนช่วงถ่ายเลือดหรือเปล่าผมก็เปิดใจคุยกับเขานะครับเมื่อวานก็รู้สึกเป็นไปในทิศทางที่ดีว่าความกลมกล่อมนั้นน่าจะได้แต่ตัวหลักอาจจะเป็นเขาหรืออาจจะสลับลงเพราะว่าปู่เองก็ต้องเป็นพี่เลี้ยงส่งทีมไปอีกครึ่งปีนะครับก็ตรงนี้ก็ยังเป็นความกังวลใจอยู่ว่าทั้ง1ผู้เล่นคนนั้นจะเป็นใครกับ2ถ้าเอาเข้ามาแล้วเราจะถ่ายนะลีกใหญ่ของเราตรงนี้อย่างไรเพื่อให้มันไม่กระทบต่อผลงานของทีมภาพรวมณตอนนั้นตัวผมรู้สึกเลยว่าเชียร์เรื่องใหญ่ว่ะจริงๆมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับว่าการที่เราจะหาผู้เล่นคนหนึ่งเข้ามาในทีมที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยในระยะเวลา 3-4 ปีเนี่ยก็ผมก็คิดหนักเหมือนกันนะเพราะว่าสุดท้ายไฟนอลเนี่ยผมจะเป็นคนเลือกผู้เล่นแล้วที่เหลือพี่พัฒน์จะเป็นคนปรับผู้เล่นคนนั้นนะครับให้เข้ากับแผนของทีมปัจจุบัน IGL ของเราอยู่เนี่ยมันเป็น IGL ที่ยังเป็นมือใหม่ยังไม่ได้ธรรมชาติมันก็อยู่ที่ว่าเฮ้ยเราจะเอา IGL ธรรมชาติเข้ามาหรือเราจะเสริมตัวยิงดาวรุ่งเข้ามาเลยทีนี้ปัญหาของเราก็คือผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ลองสนามเลยเนี่ยแล้วเขาต่อใน Thailand Pro Leagueพาร์ท 2เลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้สมูทของทีมเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องประเด็นนี้นะครับผมเองก็ต้องไปคุยกับปู่ดีๆว่าถ้าคนนั้นเข้ามาเนี่ยก็อาจจะต้องสลับลงบ้างเข้าใจในอารมณ์ในการแข่งขันหรือในวิถีการเล่นต่างๆของแผนของเราเนี่ยเพราะว่าก็ต้องเข้าใจว่าปู่เองก็อาจจะกังวลก็ได้ว่าเฮ้ยสุดท้ายพอเราเอาผู้เล่นเข้ามาหลังจากจบทัวร์นี้เลยเนี่ยมันจะทำให้เขาไม่ได้เล่นในที่เหลือหรือเปล่ามันก็ยังเป็นปัญหาคาอยู่นะครับว่าเราจะตัดสินใจตรงนี้อย่างไรเพราะตอนก่อนเนี่ยผมจะดูฟอร์มของผู้เล่นหน้าใหม่ตลอดเวลาเพื่อเตรียมสับเปลี่ยนแต่ผมไม่เคยคิดจะหาผู้เล่นเข้ามาเลยในรอบ3 ปี 4 ปีที่ผ่านมาก็จะมีจังหวะเบลมอสสั้นๆใน2 ปีที่แล้วนะครับที่เราขายออกให้ชัปเปอร์แล้วเราก็ซื้อกลับมาจังหวะนั้นเป็นจังหวะสุดท้ายจริงๆนะครับพอจบแข่งได้คุยกับโค้ชพี่พัฒน์นะครับว่าพี่พัฒน์รู้เรื่องนี้ไหมพี่พัฒน์ก็บอกว่าไม่ทราบนะครับก็ได้คุยกันว่าเราจะเอายังไงอย่างไรปีนี้เรามีทัวร์แน่นมากนะครับ PTS 3 PTS 4แล้วอาจจะมีทัวร์ซาอุมันก็จะไปจบในช่วงพฤษภามันจะเป็นสิ่งที่ปู่อยู่กับเรามาครบ5 ปีนะครับก็พอได้คุยกันเบื้องต้นเนี่ยนะครับมันก็เราจะหาใครเข้ามาละพี่พัฒน์เองก็เสนอชื่อขึ้นมานะครับสุดท้ายเราก็ได้2 ผู้เล่นนะครับแต่ถามว่าผู้เล่นที่เข้ามาเนี่ยผมว่าก็คงจะบอกพิสูจน์มันก็คงไม่เครียดขนาดนั้นนะครับก็คงต้องใช้เวลาปรับตัวแต่ผมคิดว่าด้วยระบบของทีมก็คงปรับตัวไม่นานการเสริมทีมของเราที่เร็วที่สุดก็คือหลังจากจบไทยแลนด์โปรลีกรอบแรกเนี่ยผมจะเสริมเลยวันนี้เราต้องการผู้เล่นเลยว่าเราต้องการผู้เล่นคนไหนทุกการเปลี่ยนแปลงไม่ดีเสมอก็คิดว่าเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะคุยกับทีมแล้วคงมีอะไรคืบหน้าครับผมสวัสดีครับ